ปิยวักวรรณาเรื่องบรรพชิต3 ลูกพระไตรปิฎกอัตถกถาขุทกนิกายคาถาธรรมบทปิยวักที่16พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภบรรพชิต3 ลูกตลอดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอโยเคยัญชมัตตานังดังนี้ได้ยินว่ามารดาบิดาในตระกูลในกรุงสาวัตถีได้มีบุตรน้อยคนเดียวเท่านั้นเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจวันหนึ่งบุตรน้อยนั้นฟังธรรมกถาของผู้ภิกษุที่นิมนต์มาในเรือนทำอนุโมทนาอยู่อยากจะบวชจึงขอบวชกับมารดาบิดามารดาบิดาเหล่านั้นไม่อนุญาตครั้งนั้นเขาได้มีความคิดขึ้นว่าเมื่อมารดาบิดาไม่เห็นนั่นแหละเราจะออกไปข้างนอกแล้วบวชเสียต่อมาบิดาของเขาเมื่อจะออกไปข้างนอกได้มอบหมายกับมารดาว่าเธอพึงรักษาบุตรน้อยนี้มารดาเมื่อจะออกไปข้างนอกก็มอบหมายกับบิดาเช่นกันภายหลังวันหนึ่งเมื่อบิดาของเขาไปข้างนอกมารดาตั้งใจว่าจากรักษาบุตรพิงบานประตูข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอาเท้าทั้ง2ยันไว้แล้วนั่งลงที่แผ่นดินปั่นได้อยู่เขาคิดว่าเราจะลวงมารดานี้แล้วหนีไปดังนี้แล้วกล่าวว่าแม่จ๋าเรียกฉันหน่อยเถิดฉันจะถ่ายอุจจาระครั้นมารดาหดเท้าแล้วก็ออกไปสู่วิหารโดยเร็วเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายอ้อนวอนว่าท่านผู้เจริญขอท่านบวชให้ผมเถิดแล้วบรรพชาในสำนักของภิกษุเหล่านั้นลำดับนั้นบิดาของเขากลับมาแล้วถามมารดาว่าลูกของเราไปไหนมารดาตอบว่านายเมื่อกี้นี้อยู่ที่นี่บิดานั้นก็ค้นดูเพื่อรู้ว่าบุตรของเราอยู่ที่ไหนหนอไม่เห็นเขาแล้วคิดว่าลูกของเราจักไปวิหารจึงไปสู่วิหารแล้วเห็นลูกบวชแล้วคร่ำครวญร้องไห้แล้วกล่าวว่าพ่อทำไมเจ้าจึงทำเราให้พินาศดังนี้แล้วคิดว่าก็เมื่อบุตรของเราบวชแล้วบัดนี้เราจะทำอะไรในเรือนดังนี้ตนเองก็บวชแล้วในสำนักของภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นมารดาของเขาคิดว่าทำไมหนอลูกและผัวของเราจึงชักช้าอยู่จะไปวิหารแล้วบวชเสียกะมังมองหาชนทั้ง2นั้นพลางไปวิหารเห็นชนแม้ทั้ง2บวชแล้วคิดว่าประโยชน์อะไรด้วยเรือนของเราในการแห่งชนทั้ง2นี้บวชแล้วแม้ตนเองก็ไปสู่สำนักภิกษุณีบวชแล้วชนทั้ง3นั้นแม้บวชแล้วก็ไม่อาจจะแยกกันอยู่ได้นั่งสนทนาร่วมกันเทียวปล่อยเวลาให้ล่วงไปทั้งในวิหารทั้งในสำนักภิกษุณีเหตุนั้นทั้งพวกภิกษุทั้งพวกภิกษุณีจึงเป็นอันถูกเบียดเบียนแล้วต่อมาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายกราบทูลการกระทำของชนทั้ง3นั้นแด่พระศาสดาพระศาสดารับสั่งให้เรียกชนทั้ง3นั้นมาแล้วตรัสถามว่าได้ยินว่าพวกเธอทำอย่างนั้นจริงหรือเมื่อชนเหล่านั้นทูลว่าจริงพระเจ้าข้าตรัสถามว่าท
ำไมพวกเธอจึงทำอย่างนั้นเพราะว่านั่นไม่ใช่ความเพียรของพวกบรรพชิตชนทั้งสามกราบทูลว่าพระเจ้าข้าพวกข้าพระองค์ไม่อาจจะอยู่แยกกันพระศาสดาตรัสว่าชื่อว่าการกระทำอย่างนี้จำเดิมแต่การแห่งตนบวชแล้วไม่ควรเพราะว่าการไม่เห็นสัตว์และสังขารอันเป็นที่รักและการเห็นสัตว์และสังขารอันไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์โดยแท้เหตุนั้นการทำบรรดาสัตว์และสังขารทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นที่รักหรือไม่ให้เป็นที่รักย่อมไม่สมควรบุคคลประกอบตนไว้ในสิ่งอันไม่ควรประกอบและไม่ประกอบไว้ในสิ่งอันควรประกอบละเสียแล้วซึ่งประโยชน์ถือเอาอารมณ์อันเป็นที่รักย่อมทะเยอทะยานตัวบุคคลผู้ตามประกอบตนบุคคลอย่าสมาคมกับสัตว์และสังขารทั้งหลายอันเป็นที่รักอันไม่เป็นที่รักในการไหนๆเพราะว่าการไม่เห็นสัตว์และสังขารอันเป็นที่รักและการเห็นสัตว์และสังขารอันไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์เพราะเหตุนั้นบุคคลไม่พึงกระทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รักเพราะความพลากจากสัตว์และสังขารอันเป็นที่รักเป็นการต่ำทรามกิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งหลายของเหล่าบุคคลผู้ไม่มีอารมณ์อันเป็นที่รักย่อมไม่มีในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นฝ่ายชนทั้งสามนั้นคิดว่าพวกเราไม่อาจอยู่พลากกันได้ดังนี้แล้วได้สึกไปสู่เรือนตามเดิมดังนี้แล